พื้นที่บ้านปากนครแล้วนะครับตามหลังใจแอนมันน่าจะตายบ้างไม่ตายบ้างเลยนะแก้วเยอะตลาดยังเป็นโคลนอยู่ได้นะ
บ้านคนโบราณก็คือทุ่งเรือนี่มีการยึดนะนี่ที่เรามาวันนั้นโคลนตมไปนู่นเราบอกเขาเลยว่า รถผลิตกระแสไฟฟ้าอ๋อมันก็เยอะนั่นแหละขี้โคลนเยอะเสียหายเยอะ
มีรถไฟฟ้าสภาพก็ต่างไปเยอะจากที่มาวันแรก สวัสดีครับผู้พันสวัสดีครับ ไปแล้ว สวัสดีอาจารย์ครับ ไปครับ ครับ ไปกินกาแฟ อ๋อ มันชั้นอยู่วะ น่าเป็นชั้นเหรอ อย่ามีกล้องติดด้วยลายจริง เยอะมากเลย ๆฮะ เยอะอยู่เยอะอยู่เยอะอยู่ ลาย โอ้นูเสียดายต้นเปล่านั่นนะโอ้แต่ไม่ตายนะ ไม่ตาย เอ็นช่วยนะ ไม่ตาย อาจารย์ทำไมรีบกลับอ่ะ มาสักพักเร็ว สักพักแล้วเหรออ๋ออ๋อก่อนหน้านั้น1 วันผมมาแล้วเลย โอ้ มาแล้วเลย1 วัน ก็เพิ่งมาวันนี้ ลมจ้องปุ้มไปยืนตัวนั้นโยกเลยว่าโอ้ครับครับเราเอารถกว่าที่ท่านประธาน เด็กครับไปตำรวจผ่านนะ ผ่าน ป้าไปสอนแต่ล่าประธานไม่เลยโดนนิดเดียว ผู้พันสวัสดีครับสวัสดีครับมวดครับครับครับผมร้อยครับครับร้อยเมื่อกับขันนี้เลยนะอยากเป็นพี่น้องกันเลยเกลือกันนี่ ไปนี่นะครับ ผม ยาวปัตตานียังนะ ครับนะ กะเล็กงูเหยาเลยนะ น้องแค่กันครับ กันนี้คือ การเป็นปีมากเลย วันแรกกัน กันนี้ไม่คือที่ ครับครับ วันก่อนใต้รถต้มมาแม่ยิจ้าการ เลือเชื้อนี่ไม่จะคิดนี่ว่าพี่จะมากันวันนี้กันครับหน่วยยกพายุกันอยู่เลย ยกเองนะยกเองก่อนนุ่ม อ๋อนี่ไม่กลัวอะไรนะ ไม่ กลัวอะไรสำหรับพายุ กินได้ไป เดี๋ยวผู้ข่อยตามมันเดี๋ยวผมไปเลยเนี่ยนะไปเลยนั่นเดี๋ยวครับผมขอบคุณโอเคนะจอดตรงนี้ดีไหมเนี่ยรู้จุ๊บๆเหรอ ไปแต่ตึ้งเลยมาเลย ไอ้ถึงไอ้ถึงพอได้ล้างนะอ๋อ3 วัน 4 วันเลยหันที่บ้านพวกก็เพิ่งเรียบร้อยแต่คืนนี่โอ้ถึงข้าวปลากินกันปันปลื้นี่ข้าวปลาอาหารกินกันปันปลื้นี่อ๋อกิน3 มื้อครบเลยนะอ๋อดีด้วยยินดีด้วยครับถึงบ้านหลังนี้อยู่กันกี่คนครับอยู่กันกี่คนอ๋อตัวคนเดียวต้องบอกเขาปันนี้ ครับ ว่าไม่รู้กี่ดอกก้าว เข้าใจ แต่ว่านี่มาเถอะ
นาน นั่นจ้ะเข้าใจกาที่บ้านกันเหมือนกัน เขาดักหมดค่ะพอมาถึงพอเห็นรถมาดักเร็วพอเห็นรถมาดัก ธรรมดา คือถ้าเหมือนก้าวอะเป็นก้าวกองอะถ้ามันเลือกก็คือตุ้มตู้แม่ค่ะ อ๋อ ถ้ามันบูดันแต่เนี่ยคือกูไม่สนใจกูเอาไว้ก่อนกูไม่นึกถึงคนอื่นตรงนี้ได้กินข้าวบ่ายซ่องแล้วค่ะหมอว่า อ๋อเข้าใจ ตั้งเด็กตั้งคนใหญ่ ถ้าเราไม่มีระบบมันเนาะมัน ค่ะ ก็ระบบ นั่นเลยจึง สำคัญ โม่ตายแตกกล้องอะไรไม่รู้ อ๋อ มาเมื่อว่าจุ้งก็ว่า ก็ไม่ต้องกลัวได้ทุกคนแต่ก็ให้คนโกง อืม ค่ะก็ให้คนโกงถึงก็มาจอตรงนี้เลย อืม ถึงก็ได้กันนั่นเลยได้กินกัน ครับเพราะฉะนั้นแล้วเรา ข้อ นะ มูล อยู่ที่ระบบนะแต่ว่ามีระบบจัดการผู้นำแต่ละจุดนะเรือกัน เด็ก นะครับ ผู้นำก็ไม่ต้านกัน เอาไม่ทัน เขาดัง ตั้ง เร็วก็ยังไม่ฟัง อ๋อ ซึ่งก็มีกล้องโมโตโซ่ซึ่งก็กล้องคุณสุดารัตน์เกณฑ์ยาพันธ์นั่นนะคะ อ๋อทุรรัฐมาแล้ว มาค่ะหมอว่า นี่วันนี้ก็หวานายกประยุทธ์มากค่ะ อ๋อ ค่ะ อ๋อ เนี่ยเพราะว่าวันนี้ก็มาดูบ้านที่เราพังอะค่ะ กับผม เม็ดเลย ตอนนี้ฟัง บ้านพังทั้งหมดตรงเนี้ย7 หลังค่ะ จะลองอืมซึ่งบ้านเราเป็นเรื่องมั้งบ้านน้องเอง หลังคาค่ะ หลังคา เปือนแบบเปือนหมาพาทุก ก็ เชียเป็นไม่เป็นไรค่ะ ตึกอยูนกี่คนบ้านน้อง อยู่กันคนใหญ่ซ่องเด็ก3 คน เด็กซะเด็กๆตอนนี้อยู่ไหนกัน อยู่บ้านค่ะ อยู่บ้านนะ กายอยู่กันได้เลย คนเล็กอายุแต่าไหน ควบ3 เดือนค่ะ โอ้โอเคพยายามต้นไปเนาะ ค่ะ ครับครับเดี๋ยวคงดีกันเลย